นุมานโดนยำจนเละใครกันที่ทำได้ขนาดนี้เมื่อแผ่นดินทั่วโลกสั่นสะเทือนความลับที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกมากกว่า10 ปีจึงถูกเปิดเผยทำไมหนุมานผู้ไร้พ่ายถึงโดนฟาดจนเกือบตายเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงมีอะไรซ่อนอยู่ในป่าลึกลับแห่งนี้เดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่32กำเนิดลูกเทพพลบพระมงกุฎครับณป่ากาลวาดนางสีดาผู้ถูกสามีสั่งประหารแต่รอดชีวิตมาได้กำลังนุ่งขาวห่มขาวอาศัยอยู่กับฤาษีวัชมฤกษ์ผู้ใจดีที่เนรมิตอาสมส่วนตัวให้ได้พักพิงโดยตอนที่นางสีดาจากมานั้นนะครับเธอได้ตั้งครรภ์ได้3 เดือนแล้วและตอนนี้อายุครรภ์ก็ครบ10 เดือนใกล้จะคลอดเต็มทีจนอยู่มาคืนหนึ่งนางสีดาก็เจ็บท้องส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังสนั่นไปจนถึงอาสมของฤาษีทำเอาฤาษีวัชมฤกษ์ตกใจมากวิ่งวุ่นไปทั่วอาสมเพราะว่าทำคลอดไม่เป็นจะเสกน้ำมนต์ช่วยมือไม้ก็สั่นไปหมดพระอินทร์ที่คอยเฝ้าดูอยู่บนสวรรค์จึงจัดการส่ง4 มเหสีให้ลงมาช่วยทำคลอดให้กับนางสีดากระทั่งรุ่งอรุณของวันใหม่นางสีดาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายออกมา1 คนหน้าตาน่ารักน่าชังและรูปงามเหมือนกับพระรามทุกประการหลังจากที่ทำคลอดเสร็จนะครับเหล่านางฟ้าก็พากันกลับคืนสู่สวรรค์ดังเดิมนางสีดาก็เฝ้าอุ้มกอดลูกชายด้วยความรักปนกับความเศร้าใจที่ลูกต้องมาเติบโตอยู่ในป่าเช่นนี้จนสักพักหนึ่งครับหลังจากที่นางสีดาหายเหนื่อยจากการคลอดเธอก็นึกอยากจะอาบน้ำล้างเหงื่อใครสักหน่อยแต่ถ้าจะอุ้มลูกน้อยไปด้วยก็กลัวว่าจะอันตรายเกินไปนางสีดาจึงอุ้มลูกไปยังอาสมของฤาษีวัชมฤกษ์ผูกเปลให้กับลูกได้นอนแล้วฝากฤาษีช่วยดูแลสักแป๊บหนึ่งเธอจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนฤาษีวัชมฤกษ์ที่แม้ว่าจะอยู่ในฌานสมาธิแต่ก็ลืมตาขึ้นมารับปากกับนางสีดาอย่างดีระหว่างที่นางสีดากำลังตักน้ำอาบอยู่ที่ท่าน้ำนั่นเองล่ะครับเธอก็ดันไปสังเกตเห็นแม่ลิงป่าปีนป่ายอยู่ตามต้นไม้ทั้งที่มีลูกน้อยขี่หลังอยู่ทำให้นางสีดาอดสงสัยไม่ได้ก็เลยถามกับแม่ลิงไปทันทีว่าทำไมถึงทำอะไรแปลกๆแบบนั้นเอาลูกขี่หลังแบบนี้ไม่กลัวลูกจะตกเหรอแม่ลิงเนี่ยก็ตอบกลับด้วยความฉุนเฉียวครับว่าธรรมชาติของพวกเราก็เป็นแบบนี้แหละนางสีดานั่นแหละที่ทำอะไรดูโง่เขลาเอาลูกที่เพิ่งจะเกิดไปฝากกับฤาษีที่นั่งหลับตาทำสมาธิได้ลงคอถ้าหากพวกเสือสิงผ่านมาเห็นเข้าคงงาบไปกินโดยที่ยังไม่รู้ตัวนางสีดาได้ฟังดังนั้นก็ตื่นตระหนกคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยดูแลลูกไม่ดีเลยเธอจึงรีบวิ่งกลับไปยังอาสมค่อยๆย่องไปอุ้มเอาลูกของนางออกมาอย่างเงียบๆจะได้ไม่รบกวนสมาธิของพระฤาษีขณะที่นางสีดาพาลูกน้อยกลับไปที่ท่าน้ำฤาษีวัชมฤกษ์ที่กำลังบำเพ็ญภาวนาจนจิตใจล่องลอยไปไกลก็นึกขึ้นมาได้ว่านางสีดาได้ฝากลูกไว้ให้ตนช่วยดูแลนี่นาพระฤาษีก็เลยลืมตาขึ้นมาเพื่อตรวจดูสักหน่อยว่าเด็กน้อยยังสบายดีไหมแต่ปรากฏว่าเด็กน้อยได้หายไปไหนก็ไม่รู้ฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยตกใจมากตื่นตูมคิดไปเองว่าทารกน้อยคงถูกสัตว์ร้ายฆ่าไปกินแล้วแน่เลยถ้าหากนางสีดากลับมาพบว่าลูกของตัวเองหายไปเธอคงทุกข์ระทมจนตอมใจตายแน่ฤาษีวัชมฤกษ์จึงตัดสินใจทำพิธีศักดิ์สิทธิ์จุดกองไฟขึ้นมากองหนึ่งแล้วหยิบกระดานชนวนขึ้นมาวาดรูปเด็กทารกให้เหมือนกับลูกของนางสีดาทุกกระเบียดนิ้วเพื่อจะชุบเด็กชายขึ้นมาทดแทนจังหวะที่พระฤาษีกำลังจะโยนกระดานชนวนเข้าไปในกองไฟนั้นเองนางสีดาก็อุ้มลูกชายกลับมาพอดีฤาษีวัชมฤกษ์ที่ได้เห็นก็สะดุ้งลุกขึ้นมาจากพิธีแล้วติเตียนนางสีดาว่าเอาลูกไปแล้วทำไมไม่บอกข้านึกว่าสัตว์ร้ายมาคาบลูกเจ้าไปกินซะแล้วก็เลยต้องมาตั้งพิธีชุบลูกคืนให้แก่เจ้าพอบ่นจบเนี่ยนะครับพระฤาษีวัชมฤกษ์ก็หยิบเอาผ้ามากะว่าจะลบรูปออกจากกระดานแต่นางสีดาได้ขอให้พระฤาษีเนี่ยทำพิธีต่อไปเธอจะขอเลี้ยงเด็กชายจากกองไฟผู้นี้ให้เป็นพี่น้องกับลูกชายของตนเองฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยก็เห็นชอบด้วยนะครับหลานตัวน้อยจะได้มีเพื่อนเล่นท่านฤาษีจึงจัดการโยนกระดานชนวนเข้าไปในกองไฟแล้วบริกรรมคาถาเสกเด็กทารกขึ้นมา
เปลวไฟร้อนก็ลุกโชติช่วงอยู่พักหนึ่งทารกเพศชายที่หน้าตาเหมือนกับลูกของนางสีดาก็ปรากฏออกมานางสีดาเนี่ยก็ไปอุ้มเอาเด็กชายไว้ที่อ้อมอกอีกข้างด้วยความรักปากสัญญาว่าจะดูแลลูกทั้งสองอย่างดีก่อนจะไหว้วานให้พระฤาษีช่วยตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกๆของเธอให้หน่อยฤาษีวัชมฤกษ์จึงตั้งชื่อให้แก่เด็กชายที่เกิดจากครรภ์ของนางสีดาว่าพระมงกุฎและเด็กชายที่เกิดจากกองไฟให้ชื่อว่าพระลบนับจากนั้นนางสีดาก็เลี้ยงดูพระมงกุฎกับพระลบอย่างดีให้ความรักอย่างเท่าเทียมเช้าเย็นสองพี่น้องก็จะเป็นเพื่อนเล่นและคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอจนกระทั่งเจริญวัยพอที่จะรู้ความแล้วฤาษีวัชมฤกษ์ก็ช่วยสอนศิลปศาสตร์สำหรับกษัตริย์ให้ไม่ว่าจะเป็นวิชาไตรเพศมนต์คาถาการต่อสู้และกลยุทธ์ต่างๆพระมงกุฎกับพระลบเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและแตกฉานจนเมื่อทั้งสองมีอายุครบ10 ปีพระฤาษีก็ตั้งพิธีบูชาไฟเพื่อขออาวุธประจำกายให้แก่ลูกศิษย์ทั้งสองด้วยฤทธิเดชของพระเวทกลางกองไฟอันร้อนระอุก็บังเกิดเทพบุตรถือคันศร2 คันและลูกศร6 เล่มผุดขึ้นมาพระฤาษีจึงนำเอาศรวิเศษนั้นไปมอบให้แก่พระมงกุฎกับพระลบสองพี่น้องเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบนำเอาอาวุธประจำกายไปอวดนางสีดาแล้วจึงพากันไปเที่ยวเล่นในป่าเพื่อลองยิงธนูที่เพิ่งได้มาใหม่จนเมื่อไปถึงเขตของป่าหิมพานต์ทั้งสองก็ไปหยุดอยู่ที่ใต้ต้นพญารังที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างโลกและมีขนาดใหญ่มหึมามากพระมงกุฎจึงอยากจะลองยิงธนูใส่ต้นพญารังนี้ดูเขาจึงจัดการยกธนูขึ้นพาดสายหนาวคันศรจนสุดกำลังแล้วปล่อยศรนั้นให้พุ่งออกไปถูกต้นพญารังที่ยืนยงมานานแสนนานพลังของศรเนี่ยนะครับทำให้ต้นพญารังหักโค่นล้มลงจนเกิดเสียงดังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้ง3 โลกและเกิดเหตุโอลหม่านขึ้นชั่วครู่แต่2 พี่น้องเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหัวเราะชอบใจกันใหญ่ที่ต้นพญารังล้มลงซึ่งก็ยังดีครับที่2 พี่น้องเนี่ยไม่ได้ก่อเรื่องอะไรอีกเมื่อพวกเขาสนุกจนพอควรแล้วก็รีบเดินทางกลับอาสมไปกลับมาดูทางฝั่งกรุงอโยธยากันบ้างนะครับหลังจากที่พระรามสั่งประหารนางสีดาไปแล้วพระรามก็ยังคงปกครองบ้านเมืองต่อไปอย่างดีแม้จิตใจจะไม่เคยสดใสอีกเลยเพราะเฝ้าแต่คิดถึงนางสีดาจนมาถึงวันที่เกิดเหตุขณะที่พระรามกำลังออกว่าราชการเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากการยิงต้นพญารังของพระมงกุฎก็ทำให้ทุกคนรู้สึกได้พระรามจึงเรียกเหล่าโหรหลวงมาเข้าเฝ้าด่วนเพื่อถามว่าเสียงแผ่นดินสั่นไหวเมื่อครู่นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ทว่าเหล่าโหรหลวงเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ได้มีปรากฏในตำราเลยพวกเขาจึงคาดเดากันว่าคงจะมีผู้มีบุญญาธิการหรือผู้มีฤทธิเดชกำลังรองวิชากันอยู่ขอแนะนำให้พระรามทำพิธีอัศวเมธโดยการปล่อยม้าอุปการออกไปเสี่ยงทายหากผู้ใดมีใจสุจริตต่อพระรามผู้นั้นก็จะนอบน้อมบูชาม้าแต่ถ้าหากผู้ใดทะนงองอาจไม่เกรงในอำนาจของพระรามแล้วเขาก็จะจับม้ามาขี่เมื่อนั้นก็ให้ส่งหนุมานนำทัพสะกดรอยตามไปจับตัวมาพระรามได้ฟังเนี่ยก็เห็นชอบด้วยจัดการเรียกหนุมานมาเข้าเฝ้าและรับภารกิจนอกจากนี้นะครับพระรามยังได้ส่งสารไปถึงเมืองกยเกตเพื่อขอตัวพระพจน์กับพระสัตตรุษให้มาช่วยเหลือเป็นผู้นำทัพติดตามหนุมานที่สะกดรอยตามม้าอุปการไปอีกทีหนึ่งด้วยเมื่อมอบหมายภารกิจเสร็จแล้วรุ่งเช้าเหล่าโหรหลวงก็เริ่มทำพิธีนำม้าอัสดรม้าที่มีลักษณะดีหน้าดำกายขาวและปากแดงมาประดับด้วยเครื่องอาภรณ์อันงดงามและแขวนกล่องทองบรรจุสารสำคัญเอาไว้จากนั้นก็ปล่อยให้ม้าอุปการออกวิ่งม้าสง่างามเนี่ยนะครับวิ่งไปรอบเมือง3 รอบแล้วมุ่งตรงไปยังป่ากาลวาดหนุมานพระพรตพระสัตตรุษและกองทัพก็ทิ้งระยะห่างสะกดรอยตามเจ้าม้าไปอย่างลับๆซึ่งขณะเดียวกันนี้เองนะครับที่อาสมกลางป่าพระมงกุฎกับพระลบก็ตื่นแต่เช้าเพราะวันนี้พวกเขามีภารกิจจะต้องเข้าป่าไปเก็บผลไม้มาถวายพระฤาษีแต่ทว่าวันนี้นางสีดากลับไม่อยากให้ลูกไปเท่าไหร่เพราะจู่ๆนางก็รู้สึกใจคอไม่ดีกลัวว่าวันนี้จะเกิดเรื่องเลวร้ายกับลูกทั้งสองนางสีดาจึงเอ่ยปากร้องขอให้ลูกอยู่อาสมอย่าเพิ่งออกไปไหนเลย
แต่สองพี่น้องเนี่ยก็เห็นว่าตนเองต้องทำหน้าที่และพวกเขาเองก็ไม่กลัวเรื่องร้ายใดๆพยายามปลอบแม่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปไกลมากหากมีศัตรูมาทำร้ายจริงๆพวกเราจะจัดการมันได้อย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้เองล่ะครับนางสีดาจึงตกลงให้ลูกชายทั้งสองออกไปเก็บผลไม้พระมงกุฎกับพลบเดินเท้าออกไปไกลจากอาสมตามเส้นทางที่คุ้นเคยแต่ทว่าวันนี้นะครับเทวดากลับดลใจให้พวกเขาทั้งสองไปหาผลไม้ไกลขึ้นอีกนิดนึงจนพวกเขาได้ไปเจอกับม้าประหลาดหน้าดำกายขาวปากแดงแถมยังใส่เครื่องประดับสองพี่น้องเลยช่วยกันไล่ต้อนจับเจ้าม้าเอาไว้ก่อนจะแกะสารในกล่องทองออกมาอ่านโดยใจความในสารนั้นนะครับมีอยู่ว่านี่เป็นสารของพระรามองค์นารายณ์อวตารลงมาปราบยุคเข็ญบัดนี้ได้ยินเสียงกัมปนาตจึงสงสัยและปล่อยม้าตัวนี้มาเสี่ยงทายถ้าผู้ใดสุจริตจงนำธูปเทียนดอกไม้มาบูชาม้าอุปการนี้แต่ถ้าใครบังอาจจับขี่ผู้นั้นคือกบฏจะต้องถูกไล่ฆ่าจนกว่าจะสิ้นใจพระมงกุฎได้อ่านสารจนจบเนี่ยก็แปลกใจมากใครกันปล่อยม้ามาแต่ห้ามคนขี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตนกับน้องก็ไม่ใช่ขี้ข้าของพระรามซะหน่อยเมื่อจับม้ามาได้ก็ย่อมขี่เล่นได้ว่าแล้วพระมงกุฎก็จูงมือพลบขึ้นขี่ม้าอุปการหนุมานซึ่งซุ่มดูอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็นสองเด็กชายบังอาจขี่ม้าก็แปลกใจในความห้าวหาญรีบโผนทะยานเข้ามาจับตัวเด็กชายทั้งสองทันทีแต่ไม่ทันจะได้ถึงตัวครับพระมงกุฎก็ดันตาไวเหลือไปเห็นตัวหนุมานซะก่อนเขาจึงกวัดแกว่งคันศรหวดใส่หน้าหนุมานไปทีหนึ่งหนุมานเนี่ยก็ถึงกับสลบลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะครับสองพี่น้องที่ได้เห็นลิงแปลกมีเครื่องประดับก็ทายกันว่าคงจะมีทหารสะกดรอยตามม้ามาแน่เลยแต่ถึงอย่างนั้นพระมงกุฎกับพลบก็ไม่สนใจขอขี่ม้าเล่นต่อจนสักพักหนึ่งหนุมานก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาพร้อมกับความแปลกใจเพราะเด็กชายทั้งสองนั้นมีฤทธิ์แข็งแกร่งมากขนาดยังไม่ได้ยิงสอนยังตีตนจนเกือบตายหากจะจับเด็กชายทั้งสองเนี่ยก็คงจะต้องใช้กลอุบายล่อหลอกเอาแล้วละเมื่อคิดได้ดังนั้นหนุมานจึงจัดการร่ายเวทแปลงกายเป็นวานอนป่าตัวน้อยทำทีเป็นปีนป่ายไปเก็บผลไม้เล่นแล้วเข้าไปสกัดหน้าม้าอุปการจากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ทำทีเป็นเคารพและพูดจาอ่อนหวานกับสองพี่น้องว่าข้าเนี่ยรักท่านทั้งสองก็เลยเก็บผลไม้มาให้พระมงกุฎที่คิดว่านี่เป็นแค่ลิงป่าธรรมดาจึงพูดคุยเล่นด้วยและก็กินผลไม้ของมันอย่างเป็นมิตรก่อนที่เจ้าลิงน้อยจะแกล้งเดินเข้าไปคลอเคลียอย่างสนิทสนมจนเมื่อเห็นว่าทั้งสองพี่น้องไว้วางใจตนแล้วมันจึงกระโดดไปคว้าคอหมายจะจับทั้งสองให้ได้แต่ก็ไม่ทันความรวดเร็วของพระมงกุฎครับถูกพระมงกุฎใช้คันศรฟาดจนสลบไปอีกรอบร่างนิมิตก็กลับกลายเป็นร่างจริงทันทีพลบเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ลิงเผือกตัวเดิมมารังควานพวกตนก็เลยจัดการเอาคันศรตีซ้ำไปอีกรอบจากนั้นก็ชวนพี่ชายไปเอาเถาวัลย์มาช่วยกันมัดเจ้าลิงเผือกเอาไว้แต่ก็ยังไม่หนำใจนะครับพระมงกุฎยังหักเอายางไม้มาเขียนเป็นอักษรลงบนหน้าของเจ้าลิงเผือกพร้อมกับสาปแช่งเอาไว้ว่าขออย่าให้ผู้ใดแก้มัดหรือตัดเถาวัลย์นี้ได้เด็ดขาดมีเพียงเจ้าของม้าอุปการเท่านั้นที่จะแก้มัดเจ้าลิงเผือกตัวนี้ได้เมื่อสาปเสร็จสองพี่น้องก็พากันขี่ม้าหนีไปเล่นกันต่อไม่นานครับหนุมานก็ฟื้นคืนสติและพบว่ามีเถาวัลย์รัดร่างของตนเอาไว้อยู่ออกแรงดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขาดยิ่งหนุมานขยับมันก็ยิ่งรัดแน่นหนุมานเนี่ยทั้งอายทั้งน้อยใจตัดสินใจเดินโซเซกลับไปหากองทัพของพระพศพระสัตตรุษเพื่อขอให้ทั้งสองช่วยแก้เชือกเถาวัลย์ออกให้สองพี่น้องเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเพราะรู้ดีว่าหนุมานนั้นเก่งมากไม่มีใครเทียบได้ง่ายๆแต่ทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ได้พระพศกับพระสัตตรุษจึงรีบลงจากราชรถพยายามที่จะแก้มัดให้กับหนุมานแต่ไม่ว่าจะลองวิธีไหนก็ตามมันก็ไม่ได้ผลเลยกระทั่งพระพศเหลือไปเห็นอักษรที่สลักไว้บนหน้าของหนุมานเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าหนุมานจะต้องกลับไปหาพระรามเพื่อให้พระรามช่วยเนื่องจากพระรามนั้นเป็นเจ้าของม้าที่แท้จริงหนุมานเนี่ยอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีเลยนะครับจะเหาะกลับไปก็อายเทวดาจะเดินไปก็อายคนอีกสุดท้ายก็ต้องทำใจเดินเท้าลากสังขารกลับกรุงอโยธยาไปทั้งอย่างนั้น
เมื่อพระรามเห็นหนุมานถูกมัดไว้ก็กลิ้วโกรธเหมือนกับไฟเผาพญาลิงผู้ยิ่งใหญ่จะถูกมัดแบบนี้ได้ยังไงก่อนจะได้อ่านคำสาปบนหน้าของหนุมานพระรามก็เลยยื่นมือไปจับเถาวัลย์โดยที่ยังไม่ทันได้ออกแรงใดๆเถาวัลย์ก็หลุดออกทันทีซึ่งพระรามเนี่ยนะครับไม่ปล่อยให้เรื่องจบแค่นี้เขาได้บัญชาให้หนุมานกลับไปช่วยพระพจน์และพระสัตตรุษให้จับเด็กชายทั้ง2คนที่ว่านั้นมาให้ได้หนุมานก็รับคำสั่งแล้วเหาะกลับไปหาพระพจน์และพระสัตตรุษทันทีก่อนจะเร่งพากันยกขบวนบุกเข้าไปในป่าเพื่อไปไล่ล่าเด็กแสบทั้งสองฝ่ายพระมงกุฎกับพลบที่กำลังขี่ม้าเล่นเมื่อเห็นกองทัพใหญ่ยกมาก็ลงจากม้ามายืนขวางหน้ากองทัพพระพจน์และพระสัตตรุษที่ได้เห็นเด็กชายทั้งสองครั้งแรกก็ตกตะลึงไปเลยนะครับเพราะเด็ก2คนนี้เหมือนพระรามมากแต่ก็ไม่ทันได้ถามไถ่อย่างจริงจังพระพจน์ก็จัดการแผลงสอนออกไปเป็นตาข่ายเพชรเพื่อไปล้อมจับ2พี่น้องเอาไว้แต่พระมงกุฎกลับไม่หวั่นยิงสอนไปเผาทำลายตาข่ายเพชรของพระพจน์จนแหลกเป็นผุยผงพระพจน์เนี่ยเจ็บใจมากจัดการยิงสอนอย่างต่อเนื่องออกไปเป็นพญานาคพ่นพิษใส่เด็กน้อยพระมงกุฎกับพลบจึงแก้ทางยิงสอนออกไปเป็นพญาครุฑให้ไปไล่จิกไล่ฉีกนาคจนหนีกระเจิงพระพจน์และพระสัตตรุษได้เห็นแบบนั้นก็ของขึ้นรีบลงจากราชรถเข้าไปต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับเด็กชายทั้งสองพระมงกุฎจึงใช้สอนศักดิ์สิทธิ์แผลงฤทธิ์ใส่อาทั้ง2คนจนล้มส่วนพลบก็ยิงสอนเป็นบ่วงนาคบาทไปรัดร่างพระพจน์และกองทัพทั้งหมดจนล้มกลิ้งหนุมานที่เห็นเจ้านายทั้งสองและกองทัพแพ้ยับเยินก็ไม่ยอมร่ายเวทแปลงกายให้ใหญ่โตมี4 หน้า 8 มือกระโจนเข้าไปจับเด็กชายทั้งสองเมื่อ2พี่น้องได้เห็นลิงยักษ์ก็ช่วยกันใช้คันธนูหวดหนุมานจนสลบคาที่ไปอีกจังหวะนั้นพระพจน์และพระสัตตรุษที่ต้องสอนก็โชคดีครับที่ไม่เป็นอะไรเนื่องจากเกราะเพชรที่พระรามประทานมาได้ช่วยเอาไว้ทั้งคู่จึงลุกขึ้นมาร่ายเวทมนต์รักษาบาดแผลแล้วจัดการแผลงสอนเป็นลมไปปลุกหนุมานพร้อมกับร่ายเวทมนต์ช่วยกองทัพที่ถูกมัดอยู่ให้กลับมาเป็นอิสระจากนั้นพระพจน์ก็ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระรามแล้วก็แผลงสอนออกไปจัดการเด็กชายทั้งสองอีกครั้งและสอนวิเศษนั่นเองล่ะครับมันก็พุ่งไปถูกคันธนูของพระมงกุฎจนเด็กชายเสียหลักล้มลงกับพื้นเปิดจังหวะให้หนุมานเข้าไปรวบตัวเอาไว้จนได้พลบที่เห็นพี่ชายโดนจับก็ไม่ทันได้ช่วยพี่จำใจต้องหยิบสอนของพี่ชายที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้ววิ่งหนีเลี้ยวลัดจนหายเข้าป่าไปทั้งกองทัพเนี่ยนะครับไม่อาจจะตามความว่องไวของพลบได้จึงตัดสินใจปล่อยไปและเอาตัวพระมงกุฎกลับไปถวายพระรามที่กรุงอโยธยาแทนแต่พระมงกุฎก็ยังไม่ทันจะได้เจอพ่อนะครับเพราะถูกจับไปไว้ที่นอกเมืองฝ่ายพระรามเองก็เพียงแค่ได้รับเรื่องมาจากน้องชายเท่านั้นว่าสามารถจับตัวกบฏมาได้แล้วพระรามจึงสั่งลงทันให้เพชฌฆาต4 คนนำตัวเด็กชายไปใส่เครื่องพันธนาการแล้วแห่ประจานรอบกรุงซะก่อนจึงค่อยนำไปประหารในรุ่งเช้าชาวเมืองอโยธยาทั้งหญิงและชายต่างก็ตื่นเต้นพากันออกมาดูกบฏที่ว่ากันว่าเก่งกว่าหนุมานให้ได้เห็นกับตาแต่พอเมื่อพวกเขาได้เห็นเด็กชายผู้ถูกจองจำพวกเขากลับสังเวชใจเกิดความเมตตาสงสารขึ้นมาแทนแต่ก็ไม่กล้าจะช่วยเหลือนะครับได้แต่ซบหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นกันทั่วทั้งเมืองเมื่อเพชฌฆาตแห่ประจานเสร็จแล้วเพชฌฆาตทั้ง4ก็นำเอาตัวพระมงกุฎไปมัดประจานไว้ที่ตะแลงแกงเพื่อรอประหารในรุ่งเช้าพระมงกุฎเองก็ได้แต่เศร้าใจเอาแต่ร้องไห้เพราะคิดถึงแม่คิดถึงน้องและพระฤาษีช่วงเวลานั้นล่ะครับเหล่าเทวดานางฟ้าและก็พระเสื้อเมืองที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจมากที่พระรามจะสั่งประหารลูกตัวเองเทวดานางฟ้าจึงช่วยกันนำน้ำทิพย์มาล้างหน้าพระมงกุฎคอยพัดวีและถวายอาหารทิพย์ให้และก็ยังคอยขับกล่อมคลายความทุกข์ทรมานให้แก่พระมงกุฎด้วยส่วนพระเสื้อเมืองก็มาคอยกางร่มทิพย์ให้กับเด็กชายเพื่อให้เขายังคงมีชีวิตรอดและรอคอยความช่วยเหลือที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้ครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวบุตรชายทั้งสองของนางสีดากับพระรามและความพ่ายแพ้อันน่าอับอายของพญาวานรหนุมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้า
าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย